สวัสดีครับพี่พีชแนลครับวันนี้อยู่กับคีย์บอร์ดจาก M Shot ครับซึ่งผมห่างหายจากการรีวิวคีย์บอร์ดไปนานมากๆเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับ M Shot S68 GT ครับซึ่งเป็นการปรับปรุงจากรุ่นก่อนครับ S68 Turbo ครับเขาก็จะตัดฟีเจอร์บางอย่างออกไปนะครับแล้วก็อัปเกรดในเรื่องของชิ้นส่วนข้างในนิดนึงนะครับซึ่งก็จะดูพรีเมียมมากกว่าเดิมแล้วก็สเปคจะโหดกว่าเดิมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับบอกไว้ก่อนใครที่อยากจะหาแมกเนติกคีย์บอร์ดตัวใหม่ครับอยากให้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆอาจจะสนใจก็ได้เพราะว่ามันทั้งสวยแล้วก็สเปคโคตรโหดนะครับเป็นน่าจะเป็นรุ่นแรกหรือเปล่าที่ใช้พึ่งเรท 16,000 นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ตามวงการคีย์บอร์ดเหมือนกันคือตามแต่วงการเมาส์ก็หัวจะปวดแล้วนะครับก็ตัวเนี้ยพึ่งเรทสูงสุด 16,000 แล้วก็ข้างในสเปคโคตรโหดนะครับสแกนเลท 200,000 กว่าแล้วก็ที่สำคัญครับเพลทข้างในเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับคลิปนี้ไปดูกันเกี่ยวกับความสามารถของเจ้า S68 GT ตัวนี้ครับคือตอนนี้ครับผมถ่ายไว้ก่อนที่จะเอาไปใช้งานจริงนะครับผมอยากจะให้ดูตัวคีย์บอร์ดนะครับที่เวลาเอาออกมาจากกล่องครับเขาจะมาในแพ็คแบบนี้เลยอย่างแรกเลยคือพลาสติกกันฝุ่นใช่ไหมแล้วก็เพื่อนๆดูเขาจะห่อแบบห่อพลาสติกมาแบบนี้เลยอ่ะคือรู้สึกว่าพรีเมียมมากผมไม่รู้แบรนด์อื่นเขาทำไหมนะแต่จากที่เคยใช้คีย์บอร์ดจากจีนอะแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์แรกที่ผมเจออะไรประมาณเนี้ยสายเคเบิลครับสีเดียวกับคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็เคเบิลตัวนี้เขารองรับพึ่งเรทสูงสุดที่ 16,000 นะครับซึ่งทาง M Shot เขาบอกว่าเป็น World First นะครับคือครั้งแรกของโลกที่ตัวคีย์บอร์ดจะรองรับพึ่งเรทได้เท่านี้นะครับอันนี้ที่ดึงคีย์แคปที่ดึงสวิตช์ครับคือแบรนด์อื่นๆก็จะเป็นพลาสติกธรรมดาใช่ไหมแต่เนี้ยเป็นโลหะคือพรีเมียมมากสวยมากแล้วก็สวิตช์สำรองอีก2ตัวครับแน่นอนว่าเป็นเหมาไถ่พิงค์สวิตช์นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันความสามารถของเขาแต่เพื่อนๆดูความใหญ่ของก้านสเต็มโคตรใหญ่มากแล้วก็สติกเกอร์ M Shot อีก1ชิ้นประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นพวกใบคีย์ลัดอะไรต่างๆเนาะสีนี้ครับ Cyber Violet ครับแล้วเขาก็จะมีสีอีกหลายสีเลยนะครับ Black Gold Aero Silver นะครับซึ่งสี Black Gold เนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบนะแต่ตัวKeycap เนี่ยเขาจะเป็น PBT นะครับมันจะไม่เหมือน PC เหมือนสีอื่นๆนะครับซึ่ง PC ก็จะไฟลอดสว่างกว่าเนาะตัวคีย์บอร์ดแบบ 65% นะครับคีย์ทั้งหมด 68 คีย์นะครับมีเคอร์เซอร์ลูกศรด้วยนะครับก็น่าเสียดายถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรุ่นเทอร์โบรุ่นก่อนนะครับเขาจะมีน็อปอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับอันนี้เขาตัดน็อปออกไปแต่ก็ยังมีสวิตช์คีย์ลัดเวลาเลือกโปรไฟล์นะครับจะอยู่ตรงนี้ซึ่งเราสามารถเซตค่าพวกค่า Repeater ได้ประมาณ3โปรไฟล์เนอะแล้วก็หัวการเชื่อมต่อเป็น Type C นะครับแล้วก็งานประกอบผมรู้สึกว่าโคตรดีเลยคือ M Shot ก็เป็นแบรนด์จีนอะแต่รู้สึกว่ามีความพรีเมียมมากๆสู้พวกแบรนด์ชั้นนำได้เลยอ่ะรู้สึกจับแล้วรู้สึกแน่นหนาดีนะครับแล้วก็พวกขอบมุมอะไรต่างๆมีการลบเหลี่ยมลบคมที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับวัสดุตัวนี้เป็น CNC อลูมิเนียมครับแน่นอนตัวคีย์บอร์ดนี้โคตรหนักเลยหนักประมาณโลครึ่งหนักมากนะครับแล้วก็งานดีเงามากๆนะครับด้านหลังเป็นการฉลุโลโก้ของ M Shot นะครับนี่หน้าตาเขาประมาณนี้นะครับแล้วก็มีจุดยาง4จุดเนื่องจากน้ำหนักของเขาครับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก็ไม่สามารถปรับความสูงได้นะครับซึ่งความสูงความชันประมาณ45องศาผมรู้สึกว่าไม่เมื่อยครับเป็นความชันที่ไม่ได้ชันเกินไปครับอันนี้โอเคพอเสียบไฟครับหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับด้วยความที่คีย์แคปใสนะครับไฟกระแทกตามากๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับไฟเขาจะโผล่แค่ช่วงบนนะครับมันจะแบบไม่ได้โผล่เต็มคีย์แคปนะครับซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่คนแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าโอเคเพราะว่าไฟมันจะได้ไม่แยงตาเราเกินไปนะครับมันจะแบบไม่ได้สว่างเกินไปนะครับอันนี้ก็โผล่แค่ช่วงบนแค่นั้นแต่มันก็อาจจะไม่ได้ถูกใจสำหรับสายไฟ RGB เนาะซึ่งด้านข้างก็จะมีไซส์ไลท์ติ้งเหมือนกันนะครับซึ่งสามารถเซตโหมดไฟได้ในซอฟต์แวร์ครับคีย์แคปตัวนี้ครับโพลีคาร์บอเนตครับพลาสติกใสนะครับผิวสัมผัสมีความฝืดๆนิดนึงนะครับไม่ได้ลื่นจ๋านะครับมีความฝืดๆนิดนึงแล้วก็เขาจะมีการกรองแสงนิดๆด้วยเวลาไฟมันโผล่เนี่ยมันก็จะไม่แสบตาเกินไปนะครับแต่ด้วยความที่ฟอนต์ขาวเวลาเปิดไฟจัดเต็มมันก็แอบดูยากนิดนึงอีกหนึ่งไฮไลท์คือสวิตช์ครับเหมาไถ่พิงค์สวิตช์นะครับน่าจะมาจากภูเขาไถ่ซานของประเทศจีนนะครับซึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าตัวก้านสเต็มเนี่ยโคตรใหญ่เลยเพื่อนๆดูอันนี้ครับผมเปรียบเทียบให้ดูกับสวิตช์ทั่วไปนะครับซึ่งมันใหญ่กว่าเห็นซึ่งมันก็จะเพิ่มในเรื่องของความนิ่งเนอะความมั่นคงตอนเราพิมพ์เรากดนะครับซึ่งค่า resolution สามารถเซตได้ตั้งแต่ 0.1 ถึง 3.4 นะครับแล้วก็ค่า repeater เซตได้ต่ำสุดอยู่ที่ 0.001
เป็นอะไรที่ต่ำมากสวิตช์เหมาไถ่ตัวเนี้ยแรงกดประมาณ32 กรัมฟอร์สนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสวิตช์ที่เสียงเงียบเสียงไม่ลั่นเลยนะครับเสียงมีความเงียบสูงมากฟีลลิ่งการพิมพ์ผมรู้สึกว่ามันจะมีความตอกหน่อยมีความหนึบนิ้วหน่อยนะครับมันจะแบบไม่ได้แหลมไม่ได้ลั่นอะไรนะครับแล้วก็เสียงการพิมพ์ผมรู้สึกว่าเป็นสวิตช์ที่เสียงเบานะสวิตช์ตัวนี้รู้สึกว่าเสียงเบานะครับแล้วก็ตัวสปริงมันจะแบบไม่ได้มีความเด้งแบบเด้งแรงจ๋าจะมีความหนึบนิดนึงนะครับแล้วก็รองรับการกดที่ประมาณ100 ล้านครั้งทุกปุ่มครับเพจข้างในครับตัวนี้ให้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับซึ่งเป็นวัสดุที่ผมชอบที่สุดแล้วผมก็ใช้มาหมดนะครับพลาสติก FR4 แล้วก็รู้สึกว่าคาร์บอนไฟเบอร์มันแน่นดีแล้วก็สวยด้วยลวดลายคาร์บอนของเขามันสวยซึ่งข้างในเนี่ยมีการบุวัสดุดูดซับแรงกระแทกดูดซับเสียงไว้หลายชั้นมากๆนะครับแล้วก็ให้เสียงการพิมพ์ประมาณนี้ไปฟังกันเรื่องของสเปคครับเท่าที่ผมดูในเว็บเนี่ยโคตรโหดเลยเพราะว่าเขาใช้พึ่งเรทสูงสุดที่ 16,000 นะครับผมไม่ได้ตามแบรนด์อื่นเหมือนกันว่าเขาพึ่งเรทอยู่ที่เท่าไหร่แต่เท่าที่รู้ก็น่าจะ 8,000 แต่ตัวเนี้ยใช้เป็น 16,000 นะครับแล้วก็เรื่องของการประมวลผลครับใช้ Dual MCU ครับ MCU 2 ตัวผมคิดว่าน่าจะทำงานแยกกันระหว่างการประมวลผลเรื่องของการส่งสัญญาณกับเรื่องของระบบไฟนะครับพอมันแยกกันมันก็จะไม่รบกวนกันนะครับทำให้จะมีค่า latency ที่ต่ำมากๆนะครับอยู่ที่ 0.06 มิลลิเซกนะครับแล้วก็สแกนเรนเนี่ยอยู่ที่ 256,000 ซึ่งเป็นมาตรฐานของคีย์บอร์ดจีนทั่วไปแล้ว M-Shot รองรับการตั้งค่าผ่านเว็บนะครับผ่าน M-Shot Hub นะครับกดเข้ามาเนี่ยเราจะเจอเรื่องของโปรไฟล์ครับซึ่งอันนี้ผมเซตไว้คร่าวๆแล้วก็ตรงตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะมีปุ่มเปลี่ยนโปรไฟล์ตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดเรากดเนี่ยมันก็จะสลับโปรไฟล์นะครับแล้วก็จะมีคำว่า RT3 ขึ้นตอนเนี้ยผมใช้เป็น RT3 ก็จะเป็น Valorant ใช่ไหมครับถ้าเกิดเรากดอีกทีนะครับมันก็จะเด้งไป RT1 ซึ่งเป็นโหมดการทำงานที่ผมเซตไว้ประมาณนี้นะฮะหน้าแรกครับเป็น Light Effect ครับมีเอฟเฟกต์ให้เลือกเพียบนะครับทั้งสปีดความสว่างทั้งสีนะครับแล้วก็ Ambient Light คือไฟตัวด้านข้างคีย์บอร์ดนะครับซึ่งมีให้เลือกแค่ไม่กี่โหมดเท่านั้นทริกเกอร์ครับก็เป็น Set Execution Point ครับตอนแรกให้เลือกสวิตช์ก่อนนะครับก็เป็นพิงค์ไถสารใช่ไหม Execution Point สามารถเซตได้ต่ำสุดอยู่ที่ 0.1 นะครับซึ่งอันเนี้ยเราสามารถปรับได้ละเอียดมากๆนะครับสมมุติเราอยากจะใช้ที่ 0.11 ก็สามารถปรับได้เช่นกันครับ 0.1111213 สามารถปรับได้ Rapid Trigger ปรับได้ต่ำสุดที่ 0.2 นะครับซึ่งเรายังไม่ได้ใช้ Berserk Mode นะครับถ้าเกิดเรามาติ๊กตรงนี้ครับ Berserk Mode จะเป็นการปรับแบบต่ำโคตร 0.001สามารถใช้ได้นะครับทั้งค่ากดแล้วก็ค่ายกนะครับมาเซตตรงนี้แล้วกันซึ่งผมคิดว่ามันแล้วแต่คนแล้วก็ส่วนตัวผมแก่แล้วผมคงไม่ใช้ค่านี้Dead Zone สามารถเซตได้เหมือนกันครับ Advanced Key ครับฟังก์ชันล้ำๆต่างๆนะครับมีครบให้ปรับครับแล้วก็ SOCDเนาะPerformance ครับเรื่องของเซต polling rate ครับสูงสุดอยู่ที่ 16,000 นะครับอันนี้ควรจะต้องเป็น USB 3.0 นะครับไอตรงหัวฟ้าเนาะโดยปกติเราจะเจอแค่ 8,000 ใช่ไหมอันนี้ 16,000 ครับส่วนเรื่องอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของแบบความเสถียรในการกดซ้ำหรือว่าแบบเวลาโต๊ะสะเทือนจะให้ตัวคีย์บอร์ดมันลั่นเองไหมซึ่งผมคิดว่ามันก็ควรจะต้องเปิดไว้ให้หมดนะครับแล้วก็อย่าง RT Smart ตัวเนี้ยเป็นเรื่องของความเสถียรของปุ่มนะครับว่าเราจะเลือกเป็นแบบ Extreme หรือแบบ Stable คือแบบมั่นคงถ้าเกิดเราเลือกแบบมั่นคงเนี่ยตัวคีย์บอร์ดก็จะมีความเสถียรของเรื่องของปุ่มกดนะครับอาจจะไม่ลั่นเองแต่ก็อาจจะมีเรื่องของการส่งสัญญาณที่มีความหน่วงเล็กๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ค่าจากโรงงานเขาจะเซตไว้ที่ประมาณ5เต็ม15ประมาณนี้นะแล้วก็อันอื่นผมก็คิดว่ากดเปิดแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบรู้สึกว่าเห็นได้ชัดขนาดนั้นนะก็ Adaptive Dynamic ก็กดเปิดไว้แหละความรู้สึกในการใช้งานครับเอาไปเล่นจริงมาอย่างแรกเลยคือเรื่องของสเปคภายในแม่งให้มาโคตรโหดเลย Dual MCU นะครับแยกการประมวลผลแต่เรื่องของ polling rate 16,000ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกับ 8,000 ที่เคยใช้มาเท่าไหร่คือมันไม่ได้เห็นชัดจนถึงขั้นว้าวคือมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่ผมก็เชื่อแหละเชื่อว่ามันมีค่า latency ที่ต่ำจริงๆส่งสัญญาณได้ไวจริงๆนะครับแต่คีย์บอร์ดที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันมันก็ไวอยู่แล้วผมคิดว่าการที่ยัดสเปคโหดๆมาประมาณนี้มันไม่ได้เห็นถึงความต่างเท่าไหร่เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นพิสูจน์ไม่ได้แล้วกันแต่เชื่อว่ามันแรงแน่นอนแต่
แต่สิ่งที่ผมอยากจะรีวิวให้ฟังเป็นเรื่องของความรู้สึกในการใช้งานเรื่องของการสัมผัสอะไรต่างๆคือมันเป็นพรีเมียมคีย์บอร์ดที่ไม่ควรมองข้ามแบรนด์จีนอ่ะคือ M-Shot เป็นแบรนด์จีนก็จริงแต่ไม่ใช่แบรนด์จีนที่กระจอกเลยอย่างแรกเลยคืองานประกอบโคตรดีเลย CNC อลูมิเนียมตัวนี้โคตรเนียบนะครับมีการลบขอบลบมุมต่างๆที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ความสวยเป็นเรื่องของส่วนบุคคลแต่เพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสีม่วงเอาจริงผมรู้สึกว่ามันไม่ได้สวยที่สุดได้ซ้ำนะครับแต่ก็ยังสวยอยู่ดีอ่ะเรื่องของไฟโผล่ตัวเนี้ยคือมันไม่เต็มคีย์แคปก็จริงนะครับแต่อันนี้มันก็แล้วแต่คนแต่ส่วนตัวผมโอเคเพราะว่ามันไม่ได้แสบตาเราเกินไปนักนะครับมันยังสามารถเล่นตอนกลางคืนได้สามารถมองเวลาพิมพ์งานแล้วไม่รู้สึกแสบตานะครับเพียงแต่ว่าฟอนต์ขาวของเขาอ่ะมันก็แอบมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับส่วนความรู้สึกในการกดการพิมพ์รู้สึกว่าด้วยความที่เป็นเพลทคาร์บอนไฟเบอร์เป็นเพลทที่ผมชอบที่สุดมันมีความแน่นมีความแน่นของเสียงแน่นของฟีลลิ่งสัมผัสในการกดลงไปตัวคีย์บอร์ดไม่ยุบไม่ยวบอันนี้ผมชอบมากเพราะส่วนตัวผมเป็นคนที่กดแรงเหมือนกันนะครับแล้วก็สวิตช์ตัวนี้มีความวอเบิลที่น้อยมากๆต่ำมากๆนะครับเอานิ้วแตะเอานิ้วโยกรู้สึกว่าสวิตช์มีความนิ่งดีซึ่งผมคิดว่าสิ่งนี้มันสำคัญที่สุดแหละในคีย์บอร์ด HE นะครับยิ่งนิ่งเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมไม่ได้ไปสนใจเรื่องของการเซตค่าอะไรต่ำๆเลยเพราะว่าผมไม่ใช้อยู่แล้วนะครับมันไวเกินไปผมจะไปโฟกัสเรื่องของความนิ่งของสวิตช์มากกว่าซึ่งอันนี้ตอบโจทย์ผมมากนะครับแล้วก็ด้วยความที่สเต็มใหญ่โคตรไม่ต้องสืบนะครับว่ามันจะนิ่งแค่ไหนส่วนช่องทางการสั่งซื้อนะครับก็จะมีจากเว็บไซต์ Official ของเขานะครับหรือว่าในแอปส้มก็มี Official Shop ของ M-Shot เหมือนกันนะครับแต่เท่าที่ผมดูในวันที่อัดคลิปนะรุ่น GT ยังไม่มีวางขายนะครับจะมีขายแต่รุ่นเทอร์โบแต่จริงๆรุ่นเทอร์โบผมก็ชอบนะครับเพราะว่าเขาจะมีหนอบด้านซ้ายเนี่ยเพราะส่วนตัวผมเป็นคนที่ใช้หนอบนะครับตัวเนี้ยเขาตัดหนอบออกแอบน่าเสียดายเหมือนกันแต่รุ่นเทอร์โบเนี่ยเรื่องของเพลทเขาจะใช้เป็นอะลูนะครับรุ่น GT ตัวท็อปจะใช้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ก็ถ้าเกิดเขาวางขายยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแล้วกันนะครับแต่ถ้าเชียร์2ตัวนี้นะผมก็ยังอยากจะเชียร์รุ่น GT นะครับราคามันอาจจะเพิ่มนิดหน่อยแต่ได้เพลทคาร์บอนผมคิดว่าคุ้มกว่านะเอาจริงนะการที่เราจะเลือกซื้อคีย์บอร์ด HE สักตัวผมดูแค่ไม่กี่อย่างในตอนนี้นะดูความสวยดูงานประกอบดูวัสดุที่ใช้ดูสวิตช์ซึ่งเจ้า S68 GT ตัวนี้ให้มาครบนะครับแล้วก็คิดว่าพอใจมากๆกับเรทราคาประมาณนี้ราคามันก็อาจจะไม่ได้บัดเจ็ตเท่าไหร่แต่สิ่งที่ให้มาคิดว่าคุ้มกับราคาที่จ่ายไปแล้วกันยังไงไปช้อปปิ้งแล้วกันนะครับ S68 GT ครับ